ต้องขอขอบคุณนุกที่อยู่รอเฟมมาตั้งแต่ตอนปีหนึ่งมันใช้ระยะเวลานานกว่าเราจะได้คบกันนะคะมากกว่า5ปีนุกก็รอเฟมมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าแบบขอบคุณนุกที่อดทนรอเราขอบคุณนุกที่คอยซัพพอร์ตเราอะค่ะไม่เร่งรัดไม่รีบตัดสินใจอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราได้มายืนอยู่ในจุดๆนี้รักเฟมครับเข้าใจเป็นตัวของผมมากกว่าที่ผมเข้าใจตัวเอง
็นยังไงนกก็คิดว่ามันก็ต้องมีสุขมีทุกข์เป็นธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราลงมือแก้ไขปัญหาด้วยกันช่วยเหลือกันประคับประคองกันไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าเรื่องสนุกๆก็ต้องตามมาแน่นอนนะครับ